สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ Travel Seed พาไปตะลุยเวียดนามใต้บรรยากาศที่หมู่บ้านชาวประมงช่วงนี้ดีมากๆค่ะรวมไปถึงที่นี่ยังมีของทะเลสดๆขายอีกด้วยพาไปต่อที่ทะเลทรายขาวมุ้ยเนสนุกไปกับการนั่งรถจิ๊บตะลุยหาดทรายขาวมุ้ยเนที่นี่ได้รับสมญานามว่าเป็นซาฮาราแห่งเวียดนามเลยค่ะตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือโบสถ์สีชมพูในนครโฮจิมินห์ที่มีสถาปัตยกรรมแบบโรมันที่สวยโดดเด่นสุดๆแถมยังมีไปรษณีย์กลางที่สวยที่สุดของเวียดนามใต้อีกด้วยหากมีโอกาสขอกระซิบว่าเวียดนามใต้ถือเป็นเมืองที่ครบรสทริปหน้าทาวิลซีจะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันด้วยนะ